นี่นะครับสั่งซื้อสินค้าออนไลน์อีกแล้วกับไปชวนทัวร์วันนี้สั่งซื้อกล้องขยายจุลทรรศน์อะไรวะ1,600x จะได้ยังไงครับดูกันแค่จากร้าน Microscope Microscope of อะไรวะ Digital Microscope ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ดูไปอ่านเอาเองครับผมนี่เปิดนี้ไว้ประกอบและทีนี้ตอนนี้ใส่และจ้ะเป็นไงจัดส่องแสงแช่ใส่ไล่เดี๋ยวเราชมครับว่าสงสัยต้องสั่งซื้อขาตั้งใหม่นะครับอันนี้มันเวิร์กเท่าไหร่ซื้อมาทำอะไรได้ค่อยดูกันต่อไปนะครับกับไปจวนทัวร์เจอกันไหมครับกับไปจวนทัวร์